นายพลทหารเรือประยุทธ์สีน้ำเงินมิคาเอลออโต้แวนการ์ดเลือกทิ้งการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันบนแวนการ์ดเซอร์เคิลหนึ่งคนใบเมื่อหนีนี้ตัวการสู้ตัวตีแวนการ์ดถ้าหนีในสตาร์ลีเจียนถ้าเป็นแวนการ์ดทีมที่4หรือมากกว่าชนี้ถ้าคุณสามารถจ่ายค่าคอร์สจ่ายสลับตำแหน่งให้กับเรียกการ์ดของคุณตามที่ต้องการถ้าเลือกเรียกการ์ดของคุณแล้วไม่เกิน2ใบแตนออโต้แวนการ์ดเมื่อหนีนี้ตัวตีแวนการ์ดถ้าเป็นการตีครั้งที่4หรือเทิร์นนั้นมากกว่ายูนิตนี้รับหัว 5,000 ต่อการต่อสู้